ก็จะหาผักที่มันมีสีครับท่านครับผมอยู่ที่ภูซับฟาร์มนะฮะที่บ้านเผยเปียงหมู่ที่14ตำบลยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับท่านครับตอนนี้ผมมายืนอยู่บนหอคอยของภูซับฟาร์มนะฮะมองไปรอบด้านขณะนี้ก็พื้นที่ปลูกดอกดาวเรืองนะครับร้านดาวเรืองเมืองพะเยาส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยนะครับซึ่งจะมีกำหนดในการจัดกิจกรรมที่นี่ยิ่งใหญ่ครับนั่นก็คือกิจกรรมของร้านดาวเรืองเมืองพะเยาส่งเสด็จน้อมเกล้าส่งเสด็จสวรรคาลัยนะครับและในพิธีพระราชพิธีของถวายพระเพลิงพระบรมศพของในหลวงรัชกาลที่9นะครับที่นี่ก็จะมีกิจกรรมที่สำคัญนะฮะในการทรงเสด็จสวรรคาลัยครั้งนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะฮะที่พระองค์ท่านมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวอำเภอเชียงคำนะฮะที่นี่จะจัดกิจกรรมนะฮะในขณะที่ผมมาอยู่ในขณะนี้นะครับก็ขณะนี้นะครับดอกดาวเรืองซึ่งใช้ระยะเวลาการปลูกมา45วันในฝั่งนี้นะครับซึ่งตอนนี้กำลังเขียวกระจีต้นอวบต้นสวยงามมากทีเดียวนะครับคาดว่าอีกไม่นานประมาณวันที่10กว่าของเดือนตุลาคมนี้14-15เนี่ยตรงนี้ก็จะบานสะพรั่งเหลืองอลามไปทั้งผืนแผ่นดินแปลงนี้60 กว่าไร่ที่นั้นเองนะครับและด้านหลังผมนี้ก็ช่วงนี้ปลูกที่หลังนะครับระยะเวลาการปลูกก็ใช้ระยะเวลามา35วันนะครับก็ยังเจริญงอกงามขึ้นบ้างนะครับแต่ว่าอีกไม่นานที่นี่ก็จะเขียวเชื้ออุ่มนะฮะแล้วก็จะเหลืองอลามในช่วงตั้งแต่เดือนของเดือนตุลานะครับ14-15เนี่ยดอกตรงนี้ก็จะสวยงามทีเดียวนะครับเราไปฟังท่านภูทรัพย์พูดถึงกิจกรรมที่จะจัดขึ้นที่นี่ครับตั้งแต่เริ่มปลูกเรา2ฝากฝั่งเนี่ยเราปลูกไม่พร้อมกันห่างกันอยู่10วันก็คือฝั่งนี้เนี่ยในส่วนของอำเภอเชียงคำซึ่งนายอำเภอท่านมาปลูกก็คือวันที่9เดือนสิงหาที่ผ่านมาก็รวมแล้วประมาณ45วันสำหรับฝั่งนี้เริ่มจะทยอยออกดอกบานสีเหลืองแล้วครับแต่อีกฝั่งนู้นเนี่ยที่จะเป็นฝั่งหนึ่งเนี่ยที่ทางท่านปลัดจังหวัดท่านมาปลูกเนี่ยได้เราปลูกวันที่19ก็ตกประมาณสัก30 กว่าวันแต่พอเวลาช่วงที่เขาเริ่มบานเนี่ยเขาจะทยอยบานร่วมกันต่อเนื่องกันจนกระทั่งเลยงานพระบรมศพไปรวมๆแล้วก็จะได้ตามที่เราต้องการนั่นก็คือประมาณ3 ล้านถึง5 ล้านดอกซึ่งเราจะเห็นในช่วงนั้นนะครับช่วงนี้เริ่มเห็นท่านจะสังเกตดูว่าจะเริ่มเห็นดอกบานเป็นบางต้นละซึ่งในการดูแลเนี่ยเราก็ใช้พี่น้องสมาชิกในส่วนของกลุ่มปลูกผักปลอดภัยก้าวไกลสู่นวัตกรรมเข้ามาดูแลเป็นแบ่งล็อกกันทำนะฮะทำเป็นกลุ่มวิสาหกิจในช่วงงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนะครับเราก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่10 กว่าที่ดอกดาวเรืองเราจะเริ่มบานประมาณวันที่15 ตุลาเนี่ยดอกดาวเรืองฝั่งนี้เราจะเริ่มบานสะพรั่งละแล้วหลังจากนั้นก็จะมีพี่น้องประชาชนที่จะเริ่มเข้ามาในพื้นที่แต่เราจะยังไม่มีการพิธีในการที่จะถวายในพระเพลิงอะไรทั้งนั้นได้ถวายกิจกรรมอะไรทั้งนั้นแต่ว่าจะเป็นการมาชื่นชมดอกดาวเรือง 3-4 ล้านดอกที่จะทำเพื่อพระองค์ท่านแล้วในเรื่องของการจัดงานร้านดาวเรืองเมืองพะเยาน้อมเกล้าส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยซึ่งผมเองเพิ่งได้คุยกับท่านผู้ว่าท่านใหม่ก็คือท่านประจนประสกุลเมื่อสักครู่นี้เองว่างานเราก็คงจะจัดประมาณวันที่30 ตุลาคม 2560เพื่อให้เลยช่วงงานของจังหวัดไปก่อนเพราะไม่งั้นเนี่ยก็จะเกิดความฉุกละหุกในการจัดงานแต่ยังไงเนี่ยพี่น้องประชาชนสามารถที่จะเข้ามาชมดอกดาวเรืองตรงนี้ได้เนี่ยตั้งแต่วันที่15 ตุลาคมเป็นต้นไปครับซึ่งจะเห็นความเหลืองอลามและการแปลอักษรที่เต็มรูปแบบตั้งแต่ตอนนั้นไปจนกระทั่งถึงปลายปีดอกดาวเรืองเราก็จะยังอยู่ฮะวันที่สำหรับกิจกรรมในวันที่30 ตุลาคม 2560นะครับคร่าวๆที่เราจะมีก็คือการแสดงของกลุ่มพี่น้อง8ชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาของเราแล้วก็ในส่วนของการเปิดบูธจำหน่ายสินค้าจำหน่ายของชุมชนไม่ว่าจะเป็นผักปลอดสารพิษหรือว่าสินค้าโอท็อปแล้วก็สินค้าของกลุ่มพี่น้องวิสาหกิจชุมชนของคลัสเตอร์อุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปจังหวัดพะเยาของเราทั้งหมดครับแล้วก็ในวันนั้นเนี่ยเราจะมีการปั่นจักรยานเพื่อถวายความอาลัยครั้งสุดท้ายซึ่งเราพูดคุยกับทางนายกอบจแล้วว่าเราจะเริ่มสตาร์ทที่กวานพะเยาแล้วมาฟินิชที่บรรจบที่ภูทรัพย์ฟาร์มในงานร้านดาวเรืองเมืองพะเยาน้อมเกล้าส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยพร้อมกันในวันที่30ครับอย่าลืมนะครับท่านครับที่ภูซับฟาร์มแห่งนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ที่จะมาเยี่ยมชมความงามของดอกดาวเรือง1 ล้านดาวเรืองเมืองพะเยาน้อมเกล้าทรงเสด็จสู่สวรรคาลัยนะครับแต่ว่านะครับช่วงวันที่10 14 15เป็นต้นไปที่นี่ภูทรัพย์ฟาร์มก็จะเปิดให้ทุกท่านนะครับพระสงฆ์นิกรชาวเชียงคำและชาวพะเยาได้มาเยี่ยมชมความงามของดอกดาวเรืองที่บานสะพรั่งในพื้นที่60 กว่าไร่ตรงนี้นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะฮะผมรายงานจากภูทรัพย์ฟาร์มที่บ้านเป๋ยเปียงตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับ